ขึ้นมาเลยลูกน้องตุ่มไม่ได้วิ่งนั่นไงเจ้าของทำไมล่ะนี่เจ้าของเจ้าของคนนี้มาดิคนนี้เองคนเหรอเนี่ยเดิมฟาร์มน่ะแม่สวัสดีค่ะเพื่อนบ้านบอยนี่เฮ็ดอีหยังค่ะโอ้วันละเลี้ยงกบเลี้ยงกบจ้าเลี้ยงกบจะลงกบแล้วลึกเท่าไหร่ปะลึกเท่าไหร่บอกไม่ถึงเม็ดอ่ะจะเลี้ยงกบแต่นั้นนะจะเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาจ้ากบกับปลา2 บ่อโครงการเพื่อเลี้ยงปลาจ้าก็แต่ที่นี่กล้วยเขาจริงนะแม่นะเดินมาเนี่ยเห็นตามหมู่บ้านกล้วยลูกดกเป็นกล้วยพ่อเม็ดนั่นแหละไปลบเมื่อผูกออกไปรุ่นๆเลยคอยจะน้องเขาเอาปอกอันนี้ไม่ทำเลยแม่เอามาเกิดให้ลูก